ที่กลางท้องฟ้าเหนือผืนป่าหิมพานต์นั้นมีกินนรีสาวสวยทั้งหมด7 นางกำลังบินร่อนลงมาเพื่อเข้าสู่ป่าหิมพานต์และจะไปเล่นน้ำในสระอโนดาตกินนรีสาวสวยทั้ง7 นางนั้นเป็นลูกสาวของท้าวทุพราชพวกเธอจะบินลงมาเล่นน้ำในสระอโนดาตอยู่บ่อยๆทั้ง7 นางเป็นกินนรีสาวสวยและงดงามยิ่งกว่ามนุษย์ผู้หญิงเสียอีกรูปร่างและหน้าตาของพวกเธอนั้นก็ดูคล้ายกับมนุษย์ผู้หญิงทั่วไปแต่มีปีกและหางที่ถอดออกได้เพราะเป็นกินนรีชนชั้นจันทกินนรีจึงไม่ได้มีปีกและหางที่งอกออกมาจากร่างกายแต่มีปีกและหางที่ต้องถอดออกและสวมเข้าไปถึงจะกลายเป็นกินนรีและสามารถบินไปไหนต่อไหนได้ปีกและหางของพวกเธอนั้นนับได้ว่าเป็นสิ่งมีค่าและสำคัญกับชีวิตของพวกเธอมากพวกเธอจะต้องคอยดูแลอย่างดีมิให้ใครมาลักขโมยหรือทำให้หายไปเพราะถ้าพวกเธอไม่มีปีกกับหางแล้วพวกเธอจะไม่สามารถบินไปไหนได้อีกเลยเมื่อกินนรีบินร่อนลงสู่ป่าหิมพานต์แล้วทั้ง7 นางก็ถอดปีกและหางออกมาถือไว้และเดินไปที่สระอโนดาตกินนรีสาวสวยทั้ง7 นางนั้นมีใบหน้าที่งดงามต่างกันไปคนละแบบทั้งหมดเป็นที่หมายปองของบุรุษเพศทั่วไปแต่ก็ไม่เคยมีบุรุษตนไหนที่กินนรีสาวสวยทั้ง7 ตนจะถูกตาต้องใจเลยเมื่อทั้งหมดเดินไปถึงสระอโนดาตก็วางปีกกับหางของตัวเองไว้บนขอบสระและลงไปว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนานโดยที่ไม่รู้เลยว่าไม่ไกลจากสระอโนดาตนั้นมีนายพรานคนหนึ่งกำลังจ้องมาที่กินนรีสาวสวยน้องสุดท้องอยู่เพราะมัวแต่เล่นน้ำกันด้วยความสนุกสนานกินนรีสาวสวยทั้งหมดเลยลืมระวังปีกและหางของตัวเองที่วางอยู่บนขอบสระและนายพรานคนนั้นก็ได้คลานเข้ามาหยิบปีกและหางของกินนรีน้องสุดท้องไปวางแอบไว้ที่หลังต้นไม้ใหญ่ซึ่งห่างจากสระอโนดาตพอสมควรนายพรานคนนั้นเดินกลับไปที่สระอโนดาตอีกครั้งและใช้บ่วงหน้าขบาทเหวี่ยงไปคล้องตัวของกินนรีน้องสุดท้องไว้และลากขึ้นจากสระอโนดาตท่ามกลางเสียงหวีดร้องขอความช่วยเหลือจากพี่ๆกินนรีทั้ง6 นางแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเลยเพราะพรานคนนั้นเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาแต่สามารถเข้ามาในป่าหิมพานต์ได้แสดงว่าเขาต้องมีของดีติดตัวอย่างแน่นอนในขณะที่พรานป่าคนนั้นกำลังกระชากลากจูงกินนรีน้องสุดท้องไปพี่ๆทั้ง6 ตนก็ได้ขึ้นจากสระและหยิบปีกกับหางของตัวเองมากอดไว้ขณะนั้นพวกนางก็ได้เห็นพรานคนนั้นหยิบปีกและหางของน้องสุดท้องที่ถูกบ่วงหน้าขบาทรัดตัวอยู่ออกมาจากหลังต้นไม้ใหญ่กินนรีทั้ง6 นางถึงกับมีสีหน้ากังวลใจบางนางก็ร้องไห้ออกมาเพราะไม่รู้จะช่วยเหลือน้องอย่างไรดีพวกเรารีบบินกลับไปแจ้งท่านพ่อกันเถิดเร็วเข้าแล้วกินนรีทั้ง6 นางก็บินขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปหาท้าวทุพราชในขณะที่กินนรีน้องสุดท้องก็ถูกพรานป่าคนนั้นลากจูงไปเรื่อยๆจนใกล้จะพ้นเขตป่าหิมพานต์ออกไปแล้วเมื่อทั้งหมดบินไปได้สักระยะหนึ่งกินนรีสาวสวยตนที่6ก็บอกให้พี่ๆหยุดบินกันก่อนทั้งหมดเลยหยุดบินและใช้ปีกกระพือบินอยู่กับที่พี่สาวคนโตก็ได้หันกลับไปถามน้องสาวเจ้ามีอะไรหรือสกุณีพวกเราไปช่วยน้องกันก่อนเถิดก่อนที่นายพรานจะพาน้องออกจากป่าหิมพานต์ไปเราอาจจะพอช่วยน้องได้นะพี่จะช่วยได้อย่างไรเล่าพวกเราช่วยน้องไม่ได้ดอกเราต้องรีบไปแจ้งข่าวแก่ท่านพ่อเร็วเข้าแล้วกินนรีทั้ง5 นางก็ออกบินต่อไปทันทีแต่กินนรีตนที่6นั้นกลับกระพือปีกอยู่ที่เดิมเธอรู้สึกสับสนและเป็นห่วงน้องสาวมากจนในที่สุดเธอก็บินร่อนลงที่ป่าหิมพานต์อีกครั้ง
มื่อเธอว่าคาถาเสกปีกและหางให้มีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือแล้วก็รีบเก็บปีกและหางที่เหน็บไว้ข้างเข็มขัดที่คาดเอวอยู่และรีบวิ่งตามพรานป่าคนนั้นไปแต่เพราะพรานป่าคนนั้นเดินพ้นเขตป่าหิมพานต์ออกไปแล้วและพากินรีน้องสุดท้องเดินทางเลี้ยวไปยังดินแดนของมนุษย์ซึ่งเป็นเส้นทางที่พรานป่าคนนั้นรู้จักดีสกุลนีที่ตามมานั้นพอหลุดพ้นจากเขตป่าหิมพานต์มาได้เธอถึงกับมืด8 ด้านเพราะเธอไม่เคยออกมาด้านนอกป่าหิมพานต์เลยสักครั้งเธอยืนงงอยู่นานและตัดสินใจเดินเลี้ยวไปอีกทางซึ่งเป็นทิศทางฝั่งตรงกันข้ามกับทางที่พรานป่าพาน้องสาวไปพรานป่าคนนั้นได้เดินทางไปจนถึงเมืองใหญ่เมืองหนึ่งและพากินรีสาวสวยน้องสุดท้องไปถวายให้แก่ลูกชายของเจ้าเมืองและได้รับของรางวัลเป็นค่าตอบแทนมามากมายเขาเดินทางกลับบ้านอย่างมีความสุขแต่ฝ่ายสกุณีที่เดินไปผิดทางนั้นเธอต้องดันด้นบุกฝ่าดงหนามไปเรื่อยๆบางครั้งเส้นทางก็ยากลำบากไม่สามารถเดินเท้าต่อไปได้เธอจึงใส่ปีกและหางของเธอบินต่อไปจนพอเห็นเส้นทางที่พอจะเดินต่อได้เธอก็ร่อนลงมาและถอดปีกกับหางออกแล้วเดินเท้าตามหาน้องไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่มีวี่แววของน้องสาวเลยจนเธอเริ่มท้อใจไม่อยากไปต่ออีกแล้วแต่พอจะหันหลังกลับก็จำหนทางกลับสู่ป่าหิมพานต์ไม่ได้เธอเลยต้องจำใจเดินต่อไปเรื่อยๆสกุณีเดินทางไปจนสุดเขตของแผ่นดินและด้านหน้าของเธอนั้นก็เป็นมหาสมุทรกว้างใหญ่เธอรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาทันทีเพราะรู้ว่าใต้มหาสมุทรนั้นเป็นที่อยู่ของเหล่านาคทั้งหลายที่ต้องการกินนรีอย่างพวกเธอไปเป็นเมียหรือไม่ก็อาจจะทำร้ายจนถึงตายได้สกุณีกำลังจะหันหลังกลับไปยังเส้นทางเดิมแต่ช้าไปเสียแล้วเพราะที่ผืนมหาสมุทรนั้นมีพญานาคใหญ่โตตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาและพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็วและเมื่อมันเข้ามาใกล้เธอมันก็กลับกลายร่างเป็นมนุษย์เพศชายที่ดูไม่น่าไว้ใจนาคหนุ่มตนนั้นมองกินนรีตรงหน้าด้วยแววตาถูกใจและสกุณีก็พยายามถอยหนีออกห่างตามสัญชาตญาณมาเที่ยวเล่นถึงที่นี่เลยหรือน้องกินนรีมีอะไรให้พี่ช่วยหรือไม่ข้าไม่มีอะไรให้ท่านช่วยข้าขอตัวสกุณีหันหลังจะเดินกลับไปยังเส้นทางเดิมแต่นาคหนุ่มตนนั้นกลับหายตัวแวบไปดักหน้าเธอเอาไว้สกุณีมองหน้านาคหนุ่มที่มีหน้าตากระลิ้มกระเหลี่ยอย่างไม่น่าไว้ใจเธอพยายามเดินไปทางด้านซ้ายบ้างด้านขวาบ้างแต่นาคหนุ่มตนนั้นก็เดินไปดักทางเธอไว้ได้ตลอดจนเธอคิดถึงปีกและหางขึ้นมาแต่ก็ต้องชั่งใจเอาไว้เพราะคิดว่าไม่น่าจะหนีมันพ้นได้จะหนีไปไหนแล้วน้องหญิงมาเป็นเมียพี่เถอะพี่จะเลี้ยงดูเจ้าเป็นอย่างดีไม่ให้นาคตนไหนมาทำอันตรายเจ้าได้เมื่อนาคหนุ่มส่งสายตาเจ้าชู้ให้กับเธอนั้นทำให้สกุณีคิดได้ว่ายังไงเธอก็ต้องรีบหนีไปให้พ้นจากที่ตรงนี้เธอเลยวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งและนาคหนุ่มตนนั้นก็วิ่งไล่ตามมาพอไล่ทันมันก็จับแขนของสกุณีและกระชากเข้าเต็มแรงจนเธอเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของมันสกุณีรอจังหวะนี้อยู่แล้วเธอกำผงบางอย่างที่หยิบออกมาจากหัวเข็มขัดที่ท้าวทุพราชมอบให้กับลูกสาวทุกตนเพื่อไว้ป้องกันตัวในยามฉุกเฉินเธอเป่าผงใส่หน้านาคหนุ่มและฝุ่นผงนั้นก็ทำให้เขามึนงงจนล้มลงสลบสลายเมื่อสกุณีเห็นนาคหนุ่มนอนสลบอยู่บนพื้นดินก็รีบวิ่งหนีไปทันทีกินนรีสาววิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตจนเธอรู้สึกเหนื่อยหอบและหยุดนั่งพักอยู่ข้างทางเดินเธอคาดหวังว่าจะได้เจอมนุษย์สักคนเพื่อจะได้ขอความช่วยเหลือตอนนี้เธอคิดถึงคำของพี่สาวขึ้นมาและเธอก็ไม่น่าผุนผันตามน้องมาเลย
จะเดินทางตามหาน้องสาวต่อไปก็ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนพอคิดจะกลับไปยังป่าหิมพานต์ก็กลับจำทางไม่ได้ตอนนี้เลยได้แต่หมดสิ้นหนทางสกุณีเริ่มร้องไห้ออกมาเธอนั่งพิงต้นไม้ก้มหน้าร้องไห้อยู่อย่างนั้นจนกระทั่งมีใครบางคนเดินเข้ามาหากินนารีสาวสวยจึงเงยหน้าที่เปื้อนน้ำตาขึ้นมามองเธอเห็นมนุษย์ผู้ชายรูปร่างใหญ่โตคนหนึ่งยืนส่งยิ้มให้เธออยู่และด้านหลังบนเส้นทางสายเล็กๆนั้นมีเกวียนที่เทียมด้วยวัว2 ตัวจอดอยู่เจ้าหลงทางหรือมีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่ใช่ข้าหลงทางมนุษย์ผู้ชายคนนั้นชักชวนให้สกุณีร่วมเดินทางไปด้วยตอนแรกเธอก็ไม่ไว้ใจเขาแต่เวลานี้ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้วไม่รู้ว่าจะเจอผู้คนอีกหรือเปล่าเธอเลยตอบรับคำชวนและขึ้นไปนั่งบนเกวียนผู้ชายคนนั้นพาเธอเดินทางมาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งในป่าลึกเธอแอบสังเกตจนได้รู้ว่าหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมู่บ้านของโจรป่าที่คอยดักปล้นจี้ผู้คนและผู้ชายที่พาเธอมาด้วยนั้นก็คือหัวหน้าโจรของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นเองสกุณีถูกผู้ชายคนนั้นกระชากเข้าไปในกระท่อมและพยายามจะข่มเหงรังแกเธอแต่เธอก็ต่อสู้และหยิบผงฝุ่นจากในหัวเข็มขัดมาเป่าใส่หน้าจนผู้ชายคนนั้นล้มลงสลบไปทันทีสกุณีรีบวิ่งออกจากกระท่อมและสวมปีกกับหางบินหนีไปเธอบินอยู่บนท้องฟ้าของดินแดนมนุษย์ท่ามกลางความมืดมิดในยามค่ำคืนโดยที่ไม่รู้ทิศทางกินนารีสาวบินไปก็ร้องไห้ไปเธอกระพือปีกบินตลอดทั้งคืนจนอ่อนล้าไปหมดและพอรุ่งสางเธอก็ร่อนลงตรงหน้าเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเมื่อเก็บหางและปีกเรียบร้อยแล้วเธอก็นอนสลบอยู่ที่หน้าประตูเมืองนั้นสกุณีตื่นขึ้นมาอีกครั้งในห้องหนึ่งซึ่งดูสวยงามและสะอาดสะอ้านไม่ต่างจากพิมานของเธอสักเท่าไหร่นักและมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งมองเธออยู่ด้วยสายตาเป็นห่วงพอสกุณีรู้สึกตัวเต็มที่และเห็นผู้ชายนั่งอยู่ใกล้ๆเธอก็รีบลุกขึ้นและกระโถดถอยหนีทันทีเจ้าไม่ต้องกลัวข้าเป็นเจ้าเมืองนี้ข้าพบเจ้านอนสลบอยู่หน้าประตูเมืองเลยพามาที่นี่เจ้าเป็นใครกันหรือข้าหลงทางมาสกุณีรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาเล็กน้อยเมื่อเห็นท่าทีของผู้ชายตรงหน้าที่เป็นเจ้าเมืองเธอคิดว่าคนที่เป็นถึงเจ้าเมืองอย่างน้อยก็คงจะมีจิตเมตตาและสงสารเธอบ้างหลังจากนั้นเธอก็ได้อาบน้ำชำระเนื้อตัวและเปลี่ยนชุดใหม่และพักอยู่ในเมืองนั้นจนเวลาล่วงผ่านไปถึงวันที่3ท่านเจ้าเมืองก็ได้เข้ามาในห้องของเธอและมองเธอด้วยสายตาแปลกๆเจ้าเมืองคนนี้ดูจะพอใจในตัวสกุณีมากตอนที่เขาเจอเธอนอนสลบอยู่นั้นเขาคิดว่าเธอช่างเป็นผู้หญิงที่สวยงามเหลือเกินแม้จะมอมแมมไปทั้งตัวแต่ความสวยงามก็ไม่ได้ลดน้อยลงเลยพอได้มาเห็นเธอในวันนี้เขายิ่งอดใจไว้ไม่อยู่เพราะสกุณีที่อยู่ในชุดสะอาดสะอ้านและเนื้อตัวที่ส่งกลิ่นหอมนั้นช่างยั่วกำหนัดของเขาเสียเหลือเกินเจ้าเมืองหนุ่มเลยเสนอให้สกุณียอมเป็นสนมของเขาและเขาจะเลี้ยงดูเธออย่างดีสกุณีนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะเธอมองมนุษย์ผู้ชายคนนี้ผิดไปในความเป็นจริงแล้วเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากบุรุษเพศที่เธอได้พบเจอมาเธอบอกปฏิเสธเจ้าเมืองและกราบลาขอเดินทางไปตามทางของเธอเมื่อได้ยินคำพูดจากปากของสาวสวยก็ทำให้เจ้าเมืองนั้นโกรธเคืองเพราะไม่เคยมีหญิงงามคนไหนปฏิเสธเขาเลยนี่เจ้ากล้าปฏิเสธข้าหรือเจ้าคิดเหรอว่าจะหนีไปจากเมืองนี้ได้เจ้าเมืองหนุ่มโผเข้ากอดรัดสกุณีทันทีเธอดิ้นรนเพื่อให้หลุดพ้นจากอ้อมแขนนั้นพอได้จังหวะเธอก็ล้วงหยิบผงฝุ่นออกมาจากหัวเข็มขัดป
เป่าใส่หน้าเจ้าเมืองจนมึนงงและล้มลงสลบไปทันทีเธอสวมปีกและหางแล้วบินออกทางช่องหน้าต่างโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าสกุณีบินโต้ลมอย่างเดียวดายเธอไม่รู้จะบินไปในทิศทางไหนที่จะไม่ได้เจอกับมนุษย์ใจดำและคิดจะทำร้ายเธออีกอย่างผงฝุ่นที่จะช่วยเธอได้นั้นมันใช้ได้แค่3 ครั้งเท่านั้นและเธอก็ได้ใช้มันไปหมดแล้วครั้งต่อไปถ้าต้องเจอกับอันตรายจากใครอีกเธอจะทำอย่างไรได้สกุณีบินร่อนลงตรงบึงใหญ่ที่ไร้ผู้คนและในบึงแห่งนั้นน้ำก็แห้งขอดจนแลเห็นขี้โคลนสีดำกินนรีสาวสวยจ้องมองดินขี้โคลนนั้นเธอตัดสินใจควักมันขึ้นมาลูบไล้เนื้อตัวและใบหน้าแม้จะต้องทนกลิ่นที่ไม่น่าสูดดมแต่เธอก็พยายามทามันจนทั่วทั้งตัวจากนั้นเธอก็ติดปีกและหางโผบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งจนกระทั่งถึงเวลาเย็นเธอโผลงตรงชายป่าแห่งหนึ่งและเดินเท้าต่อไปเรื่อยๆจนไปเจอเข้ากับกระท่อมหลังหนึ่งที่รอบๆกระท่อมนั้นดูสะอาดสะอ้านแสดงให้เห็นถึงการดูแลเอาใจใส่ของเจ้าของได้เป็นอย่างดีเจ้าเป็นใครและจะไปไหนหรือสกุณาได้ยินเสียงถามจากทางด้านหลังเธอหันขวับไปมองและเห็นมนุษย์ผู้ชายที่แต่งกายแบบชาวบ้านทั่วไปแววตาของเขานั้นช่างอ่อนโยนถึงแม้สกุณีจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูอ่อนโยนไม่มีแววตาของบุรุษเพศที่สื่อถึงความต้องการในตัวเธอออกมาเธอก็ยังไม่ไว้วางใจเขาอยู่ดีข้าชื่อนาทีเป็นเจ้าของกระท่อมหลังนี้และเป็นลูกศิษย์ของท่านฤาษีไพรสนนาทีจ้องมองผู้หญิงตรงหน้าดวงตาของเธอช่างสวยงามยิ่งนักแต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความกลัวและหวาดระแวงเนื้อตัวเธอดูเหมือนจะดำๆด่างๆแต่เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่นั้นดูเหมือนเป็นหญิงสาวที่มาจากในรั้วในวังส่วนสกุณีนั้นพอผู้ชายตรงหน้าพูดถึงฤาษีขึ้นมาเธอก็ขอร้องให้เขาพาเธอไปหาท่านฤาษีและนาทีก็พาเธอไปทันทีเพราะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอยากขอความช่วยเหลือจากท่านฤาษีไพรสนเมื่อไปถึงกระท่อมเก่าๆหลังเล็กในป่านั้นสกุณีก็เห็นฤาษีท่านหนึ่งนั่งสมาธิอยู่เมื่อเธอกับนาทีคุกเข่านั่งลงกับพื้นฤาษีท่านนั้นก็ลืมตาขึ้นมองสกุณีสัมผัสได้ถึงจิตใจที่มีเมตตาและความกรุณาอยู่ภายในตัวของฤาษีท่านนี้เธอถึงกับน้ำตารินออกมาและก้มลงกราบท่านทันทีเจ้าเดินทางมาไกลเลยสินะชะตาชีวิตของเจ้าจะต้องเป็นแบบนี้เจ้าจะไม่ได้พบน้องสาวของเจ้าดอกและจะไม่ได้กลับไปในที่ที่เจ้าจากมาด้วยเมื่อสกุณีได้ฟังอย่างนั้นเธอก็ร้องไห้ออกมาทันทีไม่ต้องเสียใจไปเจ้าจะไม่ได้พบกับเหตุการณ์ร้ายๆอีกแล้วเจ้านาทีฝากดูแลนางด้วยฤาษีไพรสนรู้ได้ว่าทั้งสองนั้นเป็นเนื้อคู่กันเลยได้ฝากฝังสกุณีไว้กับนาทีและนาทีก็ได้พาสกุณีกลับไปที่กระท่อมเมื่อมาถึงกระท่อมเขาส่งเสื้อผ้าของเขาให้กับเธอและบอกให้เธอไปอาบน้ำล้างตัวที่ลำธารนาทีเดินนำหน้าเธอไปและปล่อยให้เธอได้อาบน้ำส่วนเขาก็นั่งหันหลังอยู่บนก้อนหินใหญ่เมื่อหญิงสาวอาบน้ำจนเสร็จและแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเธอก็เดินเข้ามาหาชายหนุ่มที่นั่งรออยู่เมื่อนาทีหันมาเห็นหญิงสาวเขาถึงกับตกตะลึงแต่ก็พยายามรักษาท่าทีไว้เพื่อไม่ให้สกุณีตกใจและไม่ไว้ใจเขาสกุณีพักอยู่ที่กระท่อมของนาทีจนเวลาล่วงผ่านไปถึง1 เดือนนาทีนั้นดูแลเธอเป็นอย่างดีไม่เคยคิดจะทำร้ายหรือคิดข่มเหงรังแกเหมือนกับคนอื่นๆที่เธอเคยเจอมาใจของกินนรีสาวสวยเริ่มรู้สึกรักใคร่ในตัวชายหนุ่มเธอรู้สึกว่าถึงแม้เขาจะเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา
แต่ก็เป็นคนดีและมีน้ำใจ และที่สำคัญดูเหมือนเขาจะชอบพอในตัวเธออีกด้วยหญิงสาวเลยตอบรับไมตรีของนาทีและตกลงใช้ชีวิตร่วมกับเขาในที่สุดเมื่อทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันแล้วสกุลนีก็บอกความจริงกับนาทีว่าเธอนั้นเป็นกินนารีเธอนำปีกกับหางออกมาให้นาทีดูลึกๆในใจของเธอนั้นก็พอจะรู้ว่าคงไม่ได้กลับไปหาพี่ๆและพ่ออีกต่อไปแล้วสกุลนีเลยตัดสินใจเผาปีกและหางนั้นทิ้งเสียเธอเลยสิ้นสุดการเป็นกินนารีตนที่6และกลายเป็นมนุษย์ไปอย่างเต็มตัว